สำหรับบ้านเราหนึ่งในวิธีสื่อสารกับผีหรือวิญญาณที่นิยมเล่นกันมาแต่ไหนแต่ไรอย่างแพร่หลายนั้นก็คือผีถ้วยแก้วซึ่งวิธีการดังกล่าวก็ได้รับความนิยมในต่างประเทศเช่นกันโดยมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปอย่าง Ouija board Spirit board Talking board หรือ Witch board โดยมีอุปกรณ์ประกอบการเล่นที่สำคัญคือแผ่นกระดานที่มีตัวอักษรตัวเลข0ถึง9คำว่าใช่กับไม่และบางครั้งอาจจะมีคำว่าสวัสดีกับลาก่อนพร้อมด้วยสัญลักษณ์และภาพวาดต่างๆที่บางคนอาจจะเคยพบเห็นจากในภาพยนตร์หรือซีรีส์มาบ้างแล้วซึ่งครั้งนี้อัปเดตทูบจะพาท่านผู้ชมไปดูต้นกำเนิดของกระดานวีจากันว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรใครเป็นผู้สร้างขึ้นมาตลอดจนผลลัพธ์ที่ตามมาหลังจากการเล่นกระดานสื่อวิญญาณนี้กันครับ 1. ลัทธินิยมวิญญาณในอเมริกาในช่วงศตวรรษที่19และต้นศตวรรษที่20หนังสือพิมพ์ทั่วอเมริกามักจะเต็มไปด้วยข่าวของพี่น้องตระกูลฟ็อกซ์ที่ประกอบไปด้วยลีอาร์มาร์การเร็ตตาและแคทเธอรีนฟ็อกซ์3พี่น้องจากเมืองโรเชสเตอร์รัฐนิวยอร์กซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างลัทธินิยมวิญญาณที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายด้วยความเชื่อที่ว่าการรับรู้ของบุคคลจะคงอยู่หลังจากความตายและอาจติดต่อกับสิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ได้มาร์การเร็ตตากับแคทเธอรีนนั้นโน้มน้าวลีอาผู้เป็นพี่สาวคนโตและคนอื่นๆว่าพวกเธอสามารถสื่อสารกับวิญญาณผ่านทางเสียงของวิญญาณซึ่งสิ่งนี้ได้กลายมาเป็นเครื่องมือทำมาหากินของพวกเธอในฐานะสื่อกลางวิญญาณภายใต้การจัดการดูแลของลีอาพี่น้องฟ็อกซ์ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ยาวนานหลายปีและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งปี 1888 มาร์การเร็ตตาออกมาสารภาพว่าเสียงจากวิญญาณที่พวกเธออ้างถึงเป็นเรื่องหลอกลวงและได้แสดงวิธีการสร้างเสียงดังกล่าวต่อสาธารณชนส่งผลให้อาชีพของพวกเธอจบสิ้นลงตามไปด้วยแม้ว่าพวกเธอจะสารภาพว่าทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกแต่ลัทธินิยมวิญญาณก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องโดยหลายคนยังยืนยันว่าเรื่องราวของพี่น้องฟ็อกซ์คือความจริงและการจัดพิธีส่งเจ้าเข้าผีก็ยังคงดำเนินต่อไปจนกลายเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างปกติในสังคม 2. กำเนิดกระดานวีจาในปี 1996 มีการนำกระดานมาใช้สื่อสารกับผีในการชุมนุมการเข้าทรงผีจากนั้นชาร์ลส์ เคนนาร์ดกับเอไลจาห์ บอร์นในเมืองบัลติมอร์ได้มีการผลิตกระดานขึ้นมาในปี 1890 โดยพี่สะใภ้ของบอร์นเป็นผู้ออกไอเดียชื่อวีจาขึ้นมาโดยที่มีที่มาจากการสอบถามจากวิญญาณบนกระดานว่าอยากจะให้เรียกว่าอะไรเมื่อสินค้าแปลกใหม่ชิ้นนี้เปิดตัวสู่ท้องตลาดกระดานวีจาก็มียอดขายถล่มทลายตั้งแต่เริ่มวางขายและในเวลาเพียง 2-3 ปีบริษัท Kennard Innovation ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตกระดานผีรายแรกในสหรัฐอเมริกาก็สามารถจัดตั้งโรงงานถึง2แห่งในบัลติมอร์2แห่งในชิคาโก2แห่งในนิวยอร์กและอีก1แห่งในลอนดอนเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาสามารถผลิตสินค้าออกมาได้ทันกับความต้องการและในปัจจุบันกระดานวีจาก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างมากจนมีการพัฒนาสินค้าออกมาอีกหลายเวอร์ชั่นให้เลือกซื้อหากันในท้องตลาด 3. เครื่องมือสื่อสารกับวิญญาณกระดานวีจาแบบต้นตำรับออกแบบมาให้มีลักษณะเป็นแผ่นกระดานไม้สี่เหลี่ยมด้านบนแผ่นกระดานสลักหรือเขียนตัวอักษรเรียงกันเป็นเส้นโค้ง2เส้นส่วนตัวเลขจะเขียนเรียงกันเป็นเส้นตรงอยู่ข้างใต้เส้นตัวอักษรถัดลงมาบริเวณด้านล่างกระดานจะมีคำว่าลาก่อนหรือ Goodbye นอกจากนี้ตรงมุมบนขวาจะมีสัญลักษณ์พระจันทร์เสี้ยวและดาว5แฉกพร้อมกับคำว่าไม่หรือ no ส่วนมุมบนซ้ายเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์พร้อมคำว่าใช่หรือ yes กระดานวีจาจะมาพร้อมกับแพลนเชตหรือแผ่นไม้เล็กๆขนาดเท่าฝ่ามือรูปร่างคล้ายกับหยดน้ำตาด้านล่างมีล้อเลื่อน2ล้อและมีรูสำหรับใส่ดินสอชี้ลงบนกระดานสำหรับใช้ในการเขียนโดยเวลาใช้งานจะต้องนำแพลนเชตวางไว้บนกระดานและใช้มือสัมผัสไว้ก่อนจะถามคำถามจากนั้นก็เฝ้ารอคำตอบจากวิญญาณโดยการปล่อยให้แพลนเชตเคลื่อนไปชี้ยังตำแหน่งตัวอักษรตัวเลขหรือคำที่เกี่ยวข้องบนกระดานกระดานวีจานับว่าแตกต่างจากอุปกรณ์สื่อสารกับวิญญาณชิ้นอื่นๆเช่นไพ่ทาโร่ที่ต้องอาศัยการตีความเพราะอุปกรณ์ชิ้นนี้ช่วยอำนวยความสะดวกให้วิญญาณสามารถตอบคำถามได้สั้นและกระชับมากกว่าไม่ต้องอาศัยการตีความอีกทั้งแพลนเชตก็ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ต้องอาศัยแรงมือมนุษย์ถึงจะเคลื่อนที่ได้ดังนั้นจึงสามารถโต้แย้งเรื่องความน่าเชื่อถือได้ว่า
เมื่อถามคำถามกับกระดานวีจาคำตอบที่ได้รับก็อาจจะเป็นคำตอบที่มาจากพวกเขาเองทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวแต่สิ่งนี้จะใช้ไม่ได้กับกรณีที่มีผู้เข้าร่วมมากกว่า1คนเพราะในทางทฤษฎีแล้วผู้ที่สามารถควบคุมแพลนเช็ตไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียว 4. คำตอบจากวิญญาณในแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ในปี 1852 วิลเลียม เบนจามิน คาร์เพนเตอร์แพทย์และนักสรีรวิทยาชาวอังกฤษได้คิดค้นคำว่า ideomotor effect เพื่ออธิบายปฏิกิริยาของการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อโดยไม่รู้ตัวของผู้เล่นกระดานวีจาทั้งยังเสริมว่าคำตอบที่ได้จากกระดานสื่อวิญญาณนั้นเป็นคำตอบที่ผู้เข้าร่วมทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วเสริมด้วยการทดลองในปี 2018 ที่ดำเนินการโดยดร. มาร์ค แอนเดอร์สันจากมหาวิทยาลัยออร์ฮุสของเดนมาร์กที่มีการติดตามการเคลื่อนไหวดวงตาของผู้เข้าร่วมเล่นกระดานวีจาทุกคนขณะโต้ตอบกับกระดานได้ผลลัพธ์ออกมาว่าการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกันบนแพลนเช็ตได้เป็นผลจาก ideomotor effect เท่านั้นและยังเป็นการตอบสนองโดยรวมที่เกิดขึ้นจากข้อมูลภาพและการเคลื่อนไหวทางกายภาพอันละเอียดอ่อนของผู้เข้าร่วมคนอื่นๆด้วย5. นักเขียนผีของแท้จากกระดานวีจามีการนำกระดานวีจาไปใช้ในรูปแบบที่สร้างสรรค์เกินจินตนาการยกตัวอย่างเช่นกรณีของเพอร์เลนอร์ เคอร์แรนหญิงสาววัย 30 ปีที่กลายเป็นนักเขียนผ่านการสื่อสารกับวิญญาณโดยวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเล่นกระดานวีจากับเพื่อนบนกระดานได้สะกดคำขึ้นมาอย่างรวดเร็วรวมความได้ว่าฉันเคยมีชีวิตอยู่เมื่อหลายเดือนก่อนตามมาด้วยประโยคว่าฉันมาแล้วและแพทเทียนสเวิร์ดคือชื่อของฉันแต่แทนที่เพร์ลจะวางมือและไปพบบาทหลวงเธอกลับตระหนักว่าประสบการณ์นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นอาชีพใหม่อันน่าทึ่งในฐานะ Ghost Writer หรือนักเขียนผีของแท้ซึ่งเพร์ลกล่าวอ้างว่าผลงานบทกวีและนวนิยายในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 อันน่าประทับใจมากมายของเธอนั้นเขียนขึ้นมาในตอนที่เธอกำลังสื่อสารกับวิญญาณที่ชื่อเพเทียนส์โดยหนึ่งในผลงานดังกล่าวคือ The Sorry Tale ที่ได้รับคำชื่นชมจาก New York Times มีข้อสังเกตว่าวิญญาณของเพเทียนส์ไม่ได้สื่อสารกับเพร์ลด้วยภาษาอังกฤษร่วมสมัยแต่ใช้เป็นภาษาแองโกลแซกซอนโดยเพร์ลอ้างว่าเพเทียนส์เดินทางมาจากหมู่บ้านพอร์ตแชมในเมืองดอร์เซตของอังกฤษก่อนจะอพยพไปยังเกาะแนนทักเก็ตในสหรัฐในช่วงปลายทศวรรษที่ 1600 ซึ่งที่นั่นเธอถูกชนพื้นเมืองอเมริกันสังหารเป็นที่น่าสังเกตว่านอกเหนือจากความสำเร็จทางวรรณกรรมอันน่ามหัศจรรย์ของเธอแล้วเพร์ลยังมีความรู้มากมายที่ทำให้คนรุ่นเดียวกันประหลาดใจและแม้จะถูกสอบสวนโดยกลุ่มผู้ที่คลางแคลงใจและนักจิตวิทยาแต่ก็ไม่มีใครหาเหตุผลมาอธิบายปรากฏการณ์ของเพร์ลนี้ได้